เซียนพระชื่อดังคนหนึ่งออกรถใหม่ปีละ2 คัน คันละ2 ล้านบาทแต่ซื้อเสร็จปุ๊บไม่เคยได้ขับเองสักคันเดียวเพราะยกให้โรงพยาบาลไปหมดเกลี้ยงแล้วทำแบบนี้ต่อเนื่องมา6 ปีเต็มโดยไม่ได้ตั้งกล่องเรียรายขอใครสักบาทคนที่ว่านี้คือบอยท่าพระจันทร์หรือคุณอัธวัฒน์สิริสิทธิธงชัยเซียนพระเครื่องระดับประเทศที่คนในวงการรู้จักกันดีเรื่องมันเริ่มจากวันที่เขาไปเห็นกับตาว่าโรงพยาบาลกับหน่วยกู้ภัยบ้านเราเนี่ยรถรับส่งคนป่วยมันไม่พอใช้จริงๆพอเห็นแล้วปุ๊บปี 2563 เขาก็ควักตังค์ตัวเองซื้อรถกู้ชีพคันแรกไปมอบให้โรงพยาบาลอุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วตั้งเป้ากับตัวเองไว้เลยว่าจะซื้อให้ได้ปีละ2 คันกระจายไปตามโรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศแต่จุดที่ผมสงสัยตั้งแต่อ่านจบก็คือทำไมต้องเป็นรถคันละ2 ล้านในเมื่อเอาเงินก้อนเดียวกันไปซื้อรถตู้ธรรมดาได้จำนวนคันมากกว่านี้เป็นเท่าตัวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเบื้องหลังตัวเลขนี้มันซ่อนอะไรไว้ต้องทำความรู้จักเขาก่อนนะครับเพราะพอรู้ที่มาแล้วจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกทำเรื่องนี้ตัวบอยเองเนี่ยไม่ใช่คนที่รวยมาแต่กำเนิดพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขาอายุ4 ขวบโตมาแบบเด็กติดเกมแล้วมาเอาดีทางพระเครื่องตั้งแต่อายุ20ต้นๆด้วยการกล้าเช่าพระหลักล้านตอนที่คนอื่นยังไม่กล้าระหว่างทางก็เคยเจ๊งมาแล้วนะฮะลงทุนทำสนามฟุตบอลไป100 ล้านสุดท้ายเหลือติดตัว5 ล้านแล้วค่อยไต่กลับขึ้นมาใหม่ทุกวันนี้เปิดร้านอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานมีเพจแฟนคลับคนตามหลัก3 ล้านกว่าคนแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่ารู้รสชาติของการไม่มีเงินมาก่อนทีนี้เรื่องทำบุญด้านการแพทย์ตัวเขาไม่ได้เพิ่งมาเริ่มปี 2563 นะย้อนไปวันที่ 1 ธันวาคมปี 2560 ตอนที่พี่ตูนบอดี้สแลมวิ่ง9 คนละ 9 หาเงินให้ 11 โรงพยาบาลทั่วประเทศทั้งฝั่งของตัวบอยควักให้ทีเดียว2 ล้านบาทแล้วโพสต์บอกแฟนเพจของตัวเองว่าเป็นเงินค่าหนังสือพระที่เพิ่งทำออกมาคือแทนที่จะเก็บกำไรก้อนนั้นไว้กลับส่งต่อทั้งก้อนเลยล่าสุดก็ยังทำบุญวันเกิดกับภรรยาด้วยการจัดหาอุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลก็คือเส้นทางมันเดินมาทางนี้ตลอดไม่ได้อยู่ดีๆนึกอยากซื้อรถพยาบาลขึ้นมาแล้วจุดที่เขาเห็นปัญหาคือตรงไหนต้นเรื่องที่แชร์กันบอกไว้ว่าเขาเห็นความยากลำบากของโรงพยาบาลกับหน่วยกู้ภัยที่ขาดรถรับส่งคนป่วยผมมองว่ามันเป็นภาพที่คนวงการพระเห็นบ่อยกว่าคนทั่วไปนะฮะเพราะอาชีพนี้ต้องเดินสายไปวัดต่างจังหวัดไปงานบุญไปพิธีปลุกเสกซึ่งกลุ่มคนที่อยู่ในงานพวกนี้ก็คือมูลนิธิหน่วยกู้ภัยอาสาสมัครคนกลุ่มเดียวกับที่ต้องขับรถไปเก็บศพไปรับคนเจ็บกลางดึกนั่นแหละพอนั่งคุยกันบ่อยๆเข้าเรื่องที่ได้ยินซ้ำๆก็คือรถเก่ารถซ่อมค้างรถมีคันเดียวแต่คนไข้3 รายคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นเขาต้องเลือกว่าจะเอาคนไหนไปก่อนมันสะเทือนใจไม่ใช่เล่นเอาล่ะทีนี้มาถึงคำถามที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดทำไมคันแรกต้องเป็นโรงพยาบาลอุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงนี้ถ้าดูแผนที่จะเข้าใจทันทีโรงพยาบาลอุทัยเป็นโรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภออุทัยตั้งอยู่ในโซนที่ล้อมด้วยของหนัก3 อย่าง1คือสวนอุตสาหกรรมโรจนะนิคมใหญ่ที่มีแรงงานเข้าออกวันละมหาศาล2คือถนนโรจนะที่รถบรรทุกวิ่งกันทั้งวัน3คือถนนสายเอเชียหรือทางหลวงหมายเลข32เส้นที่คนกรุงเทพขึ้นเหนือต้องผ่านเส้นที่มีข่าวรถชนท้ายเทรลเลอร์แทบทุกเดือนโอ้โห3 อย่างนี้รวมกันในอำเภอเดียวเนี่ยมันคือพื้นที่ที่ต้องมีรถฉุกเฉินพร้อมวิ่งตลอด24 ชั่วโมงแล้วปีที่เขามอบรถคือปี 2563ซึ่งเป็นปีที่โควิดเริ่มเข้าไทยพอดีคุณผู้ชมยังจำบรรยากาศตอนนั้นได้ไหมฮะรถพยาบาลทุกคันถูกดึงไปวิ่งรับผู้ป่วยติดเชื้อหมดคนไข้โรคอื่นที่ไม่ใช่โควิดก็ยังป่วยเหมือนเดิมแต่รถที่จะไปรับกลับหายไปจากระบบพออีกปีถัดมาพื้นที่อำเภออุทัยเนี่ยหนักถึงขั้นต้องเปิดโรงพยาบาลสนามในสวนอุตสาหกรรมโรจนะขนาด450 เตียงเพื่อรองรับคนไข้ในจังหวัดก็คือรถคันแรกที่บอยยกให้ไปลงในพื้นที่ที่กำลังจะเจอศึกหนักพอดิบพอดีราคา2 ล้านบาทต่อคันเนี่ยหลายคนได้ยินแล้วอาจจะแอบคิดว่าแพงไปไหมรถตู้คันหนึ่งราคาล้านต้นๆเองแต่พอไปดูราคากลางของทางราชการจริงๆจะเห็นว่าตัวเลขนี้ไม่ได้เวอร์เลยในบัญชีนวัตกรรมไทยของสำนักงบประมาณรถพยาบาลเคลือบสารต้านจุลชีพที่รองรับชุดปฏิบัติการฉุกเฉินระดับสูงราคาอยู่ที่2,300,000 กว่าบาทส่วนรุ่นระดับต้นอยู่ที่2,80,000แล้วถ้าไปดูบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ฉบับปลายปี 2567 รถพยาบาลแบบรถตู้เครื่อง 2,400 ซีซีตั้งราคาไว้ที่ 2,500,000 บาทต่อคันด้วยซ้ำก็คือของที่บอยซื้อเนี่ยมันคือของเกรดเดียวกับที่โรงพยาบาลรัฐเขาตั้งงบซื้อกันจริงๆไม่ใช่รถตู้ทาสีขาวติดไฟแดงแล้วเรียกว่ารถพยาบาลแล้วในรถราคานี้มีอะไรบ้าง
เอาแบบบ้านๆนะฮะมันคือการยกห้อง ICU ขนาดย่อมใส่ไว้ในรถมีเครื่องช่วยหายใจสำหรับคนที่หายใจเองไม่ไหวมีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าสำหรับคนที่หัวใจหยุดเต้นกลางทางมีจอติดตามสัญญาณชีพที่หมอปลายทางดูค่าได้ตลอดเส้นทางมีระบบออกซิเจนเดินท่อในตัวรถมีเครื่องดูดเสมหะแล้วก็มีเตียงเข็นแบบล็อกไฮดรอลิกที่ทำตามมาตรฐานยุโรปซึ่งออกแบบมาเพื่อทนแรงกระชากได้10 เท่าของแรงโน้มถ่วงแปลว่าถ้ารถพยาบาลเกิดเบรกกระทันหันหรือโดนชนซ้ำเตียงจะไม่หลุดไปกระแทกผนังคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะว่าทำไมมันถึงแพงเพราะของทุกชิ้นในนั้นถูกออกแบบมาเพื่อ2 สถานการณ์เท่านั้นคือคนไข้สุดกลางทางกับรถเกิดอุบัติเหตุซ้ำระหว่างวิ่งทีนี้กลับมาที่โจทย์เรื่องเงินปีละ2 คันคันละ2 ล้านคิดเลขง่ายๆก็ตกปีละ4 ล้านแต่ตัวเลขที่ระบุกันไว้คือใช้เงินส่วนตัวปีละไม่ต่ำกว่า 3-5 ล้านบาทส่วนต่างตรงนี้มันบอกอะไรเราผมมองอย่างนี้นะราคา2 ล้านที่พูดกันมันคือราคากลมๆของตัวรถแต่ของจริงเวลาจะส่งมอบรถ1 คันให้โรงพยาบาลมันมีของแถมที่ไม่มีใครพูดถึงอีกเป็นพรวนค่าคัสตอมอุปกรณ์ตามที่โรงพยาบาลปลายทางร้องขอบางแห่งอยากได้เครื่องปั๊มหัวใจอัตโนมัติเพิ่มบางแห่งขอเปลสำหรับเด็กแรกเกิดค่าจดทะเบียนค่าประกันภัยค่าติดตั้งวิทยุสื่อสารให้คุยกับสายด่วน1669ได้ค่าพ่นสีค่าตราสัญลักษณ์แล้วยังมีค่าน้ำมันตั้งต้นค่าอบรมคนขับรถฉุกเฉินซึ่งขับรถพยาบาลมันไม่เหมือนขับรถตู้รับส่งนักเรียนนะฮะต้องผ่านหลักสูตรกันจริงจังรวมความแล้วส่วนต่างหลักแสนถึงหลักล้านที่โผล่มาในแต่ละปีเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้รถคันนั้นวิ่งได้จริงในวันแรกที่ส่งมอบไม่ใช่จอดสวยอยู่หน้าตึกรอโรงพยาบาลหาเงินมาเติมทีหลังแล้วบางปีถ้าเจอโรงพยาบาลที่ต้องการสเปคสูงกว่าปกติตัวเลขก็ดีขึ้นไปแต่5 ล้านได้สบายๆเท่าที่ดูนะครับกรอบ 3-5 ล้านมันจึงไม่ใช่ตัวเลขมั่วแต่คือช่วงราคาที่สะท้อนว่าแต่ละปีเขาซื้อไม่เหมือนกันปีไหนที่ปลายทางลำบากมากก็จ่ายมากตามนั้นส่วนอีกด้านหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือทำไมโรงพยาบาลถึงต้องรอคนใจบุญไม่ของบหลวงเอาสิคือต้องเข้าใจก่อนว่าการของบครุพันธ์ชิ้นใหญ่ของโรงพยาบาลชุมชนมันไม่ได้ยื่นวันนี้แล้วได้พรุ่งนี้ต้องตั้งคำของบผ่านเขตสุขภาพเข้าสู่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณผ่านสภาแล้วค่อยมาเข้ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอีกรอบครบวงจรทีนึงกินเวลาข้ามปีงบประมาณเป็นเรื่องปกติแถมสถานะการเงินของโรงพยาบาลรัฐเองก็ไม่ได้สวยเว็บไซต์ H-Focus เคยรายงานว่ามีโรงพยาบาลรัฐถึง400 กว่าแห่งที่เจอปัญหาเงินค่ารักษาผู้ป่วยในไม่ถึงมือและในนั้นมี91แห่งที่เสี่ยงขาดสภาพคล่องขั้นวิกฤตโอ้โหแค่เงินหมุนค่ายาค่าเวรยังตึงแล้วจะเอาที่ไหนไปซื้อรถ2 ล้านเพราะฉะนั้นการที่รถระดับห้อง ICU เคลื่อนที่คันหนึ่งถูกส่งตรงถึงหน้าตึกโรงพยาบาลชุมชนโดยไม่ต้องรอคิวงบหลวง 1-3 ปีมันหมายความว่าโรงพยาบาลนั้นได้เวลาคืนมาเป็นปีๆคุณผู้ชมครับในทางการแพทย์เนี่ยเวลาคือชีวิตจริงๆองค์การอนามัยโลกเคยจัดอันดับไว้ว่าไทยเราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับ9ของโลกอัตราอยู่ที่ราว33 คนต่อประชากร 100,000 คนคิดเป็นคนตายปีละราว 22,000 คนเฉลี่ยวันละ60 คน60 คนนะครับ60แล้วในจำนวนนั้นส่วนหนึ่งไม่ได้ตายคาที่แต่ตายระหว่างทางไปโรงพยาบาลลองนึกภาพคนที่อยู่อำเภอห่างไกลเกิดเส้นเลือดในสมองแตกตอนตี 4โรงพยาบาลอำเภอฉีดยาละลายริ่มเลือดเองไม่ได้ต้องส่งเข้าจังหวัดระยะทาง 50-100 กิโลทางโค้งทางลาดยางสลับลูกรังขับเต็มที่ก็ชั่วโมงกว่าในทางการแพทย์ยาละลายริ่มเลือดของโรคหลอดเลือดสมองมีกรอบเวลาทองอยู่ที่4 ชั่วโมงครึ่งนับจากเริ่มมีอาการถ้ากว่าจะโทรเรียกรถกว่ารถจะมาถึงกว่าจะขับกลับหมดไป3 ชั่วโมงแล้วเหลือเวลาให้หมอทำงานแค่นิดเดียวแต่ถ้ารถคันที่มารับเป็นรถระดับสูงที่มีจอวัดสัญญาณชีพมีเครื่องกระตุกหัวใจมีเจ้าหน้าที่ที่ทำหัตถการได้ระหว่างทางเท่ากับว่าการรักษาเริ่มตั้งแต่คนไข้ยังอยู่ในรถไม่ต้องรอถึงหน้าห้องฉุกเฉิน1 ชั่วโมงบนถนนเส้นนั้นเนี่ยจากเวลาที่เสียเปล่ากลายเป็นเวลาที่ได้รักษาพูดง่ายๆก็คือรถคันละ2 ล้านที่บอยซื้อมันไม่ได้ซื้อเหล็ก4 ล้อแต่ซื้อชั่วโมงแรกให้คนไข้ในอำเภอที่ไม่มีใครนึกถึงแล้วถ้าคิดตามที่ตั้งใจไว้จริงๆปีละ2 คันตั้งแต่ปี2563ถึงวันนี้ก็ตกราว12 คันคิดเป็นเงิน20 กว่าล้านบาทที่หายไปจากบัญชีของคนคนเดียวเพื่อไปโผล่เป็นรถที่วิ่งอยู่ตามอำเภอต่างๆทั่วประเทศผมเคยได้ยินคนพูดว่าเมืองไทยไม่ขาดคนรวยแต่ขาดคนรวยที่ยอมจ่ายในสิ่งที่ไม่มีใครเห็นหน้าและเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะคนป่วยที่นอนอยู่บนเตียงในรถคันนั้นตอนที่เขากำลังลุ้นว่าจะรอดหรือไม่รอดเขาไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นคนควักเงินซื้อรถคันนี้ให้และคนที่ควักเงินก็ไม่มีทางรู้เหมือนกันว่าตัวเองช่วยใครไว้บ้าง